ไปอีกหนึ่งเรื่องราวนะฮะพาไปที่จังหวัดอุบลราชธานีโอ้ยเพิ่งจะผ่านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่โดนผลกระทบน้ำท่วมหนักมากๆใช่แล้วทีนี้เนี่ยพอน้ำท่วมเนี่ยผู้ชมฮะคือตามพื้นถนนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกต้นไม้ใหญ่ๆใช่ไหมริมถนนอย่างเงี้ยฮะคือดินอะดินมันก็เก็บน้ำไว้เยอะพอเยอะปุ๊บมันก็ชุ่มพอชุ่มปุ๊บมันไม่สามารถที่จะแบบว่ายึดเอารากต้นไม้ไว้ได้เต็มที่ต้นไม้ใหญ่ก็เลยล้มทีนี้ไปล้มกลางถนนสิคุณผู้ชมรถกำลังขับกันอยู่นะฮะมีกล้องจับภาพวงจรปิดนะฮะมาให้ชมกันเชิญชมครับบอวราที่จะต้องเอาเสือไปได้ไหมคุณผู้ชมครับคือน่ากลัวมากจริงๆนะคือแบบไม่ใช่แค่ต้นไม้ล้มมาอย่างเดียวไงเห็นไหมไปโดนสายไฟอ่ะสายไฟแรงสูงด้วยเห็นไหมนะฮะแล้วนี่คือล้มไปทับรถยนต์นะคุณผู้ชมครับนะฮะบรรยากาศนี้นะฮะเกิดขึ้นแถวๆบนถนนสรรพสิทธิ์นะฮะที่อุบลราชธานีนี่แหละนะครับต้นไม้ใหญ่บริเวณโรงเรียนเบญจมมหาราชล้มลงมานะฮะมีรถมอเตอร์ไซค์คันนึงกำลังขี่ผ่านพอดีด้วยเดชบุญเพิ่งแบบว่าผ่านไปแป๊บหนึ่งก็เลยปลอดภัยดีแต่ว่ารถยนต์เนี่ยเหมือนจะล้มทับไปประมาณ2คันนะฮะก็ได้รับความเสียหายนะครับก็ตอนนี้เนี่ยทางอุบลราชธานีเนี่ยเขาก็ฝากข่าวแจ้งเตือนมานะเขาบอกว่าตอนนี้มีถนนหลายเส้นนะคุณผู้ชมครับคือถูกตัดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าจะไปไหนมาไหนบริเวณแถวๆจังหวัดอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนว่าถนนใช้ได้ปกติหรือเปล่าเดี๋ยวไปแล้วแบบว่าไบเกอร์อ่ะเดี๋ยวต้องไปหาทางอื่นไปอ้อมอีกแต่ยังเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันคาดเดาไม่ได้เลยนะพี่กอล์ฟใช่เราไม่รู้ว่าจะหล่นลงมาล้มลงมาตอนไหนได้เลยก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจะได้ไหมที่เรารายงานให้ฟังนะฮะที่เป็นแบบว่าเป็นเสาไฟอ่ะแล้วก็ล้มมาแบบเป็น10ต้นเลยอ่ะเนี่ยคล้ายๆกันเลยอ่ะคือแบบดินเขาอุ้มน้ำไว้เยอะไงเขาเลยประคองต้นไม้หรือว่าพวกเสาไฟไว้ไม่ได้อะก็ระวังกันหน่อยดีกว่าช่วงนี้นะฮะเพราะว่าคือช่วงที่ผ่านมาคือน้ำท่วมนะฮะดินเขาอุ้มน้ำไปเยอะขับไปไหนมาไหนก็มองให้ทั่วสอดส่องสอดส่องนิดนึงเนี่ยเหมือนตอนเวลาขับผ่านเส้นพระราม2สอดส่องตลอดเลยนะนี่อย่างนี้เลยกอดกระจกดูเลยอย่างนี้เลยรีบไปเออโอเคแล้วพอพระราม2เหรอพระราม2แถวโชว์รูมที่ทําถนนอ่ะพระราม2ไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยไม่เลิกทําสักทีพระราม2คืออยากจะทําถนนอยากจะสร้างสะพานหรืออะไรเงี้ยไปดูแถวนั้นไปศึกษาได้ศึกษาไว้เป็นโชว์รูมถูกทํามาแบบ10 20ปีแล้วก็ได้จะได้ไปดูว่าอ๋ออันนี้ไม่ควรอันไม่ดีอ่ะอันนี้โอเคไปเลือกเอาไปเลือกเอานะคะพระราม2ต้องสอด2กันเองแล้วกันเนาะ